บบ Air Condition สำหรับการควบคุมอุณหภูมิห้องโดยสารบนรถยนต์เปอร์โยท่านสามารถกดปุ่มสัญลักษณ์ใบพัดเพื่อเข้าสู่หน้าจอ Air Condition ในหน้าจอ Air Condition ท่านสามารถปรับอุณหภูมิแยกฝั่งทั้งคนขับและฝั่งผู้โดยสารและสามารถปรับทิศทางลมกับความแรงลมได้ในหน้าจอนี้ท่านสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้โดยการกดปุ่ม Option ในหน้าจอนี้ท่านสามารถเลือกการทำงานของโหมด Auto ได้สามารถเลือกเปิดปิดการแยกฝั่งอุณหภูมิหรือเลือกเปิดปิดแอร์ของผู้โดยสารแถวหลังได้เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสารได้แล้วครับ